CNC Press Brake มีแรงกด 135 ตัน รุ่นยอดนิยมเลยเครื่องตัดไฟเบอร์เลเซอร์เทอร์มาเทคออกแบบและผลิตในประเทศไทย